5 สัญญาณเตือนที่ต้องระวังว่าระบบเบรกของรถเรานั้นเริ่มมีปัญหา 1. เหยียบเบรกแล้วเกิดเสียงดังจากระบบเบรกที่เป็นสัญญาณเตือนที่ชัดเจนที่สุดหากเราได้ยินเสียงแหลมๆคล้ายๆกับโลหะที่เสียดสีกันเวลาในขณะที่เหยียบเบรกนั่นแสดงว่าผ้าเบรกของรถคุณกำลังจะหมดเสียงนี้เกิดจากการบอกถึงสถานะผ้าเบรกที่ทำจากโลหะนั้นสัมผัสกับจานเบรกเป็นการเตือนให้คุณรู้ว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องมีการเปลี่ยนผ้าเบรก 2. เหยียบเบรกแล้วลึกกว่าปกติ 3. มีกลิ่นเหม็นไหม้เมื่อเหยียบเบรก 4. เหยียบเบรกแล้วรถสั่นและ 5. การขึ้นโชว์ไฟเบรกที่แผงหน้าปัด